มิกายน พุทธศักราช 2532 พายุไต้ฝุ่นเกซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ในอ่าวไทยได้เคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณ 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้โหมกระหน่ำขึ้นชายฝั่งทะเลด้านจังหวัดชุมพรอย่างหนักบ้านเรือนเรือกสวนไร่นาวัดวาอารามรวมทั้งสถานที่ราชการได้ถูกพายุไต้ฝุ่นพัดโหมกระหน่ำพังทลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงตนีเกได้พัดผ่านไปแล้วและทวีกำลังเคลื่อนขึ้นสู่ชายฝั่งประเทศอินเดียในวันที่ 8 พฤศจิกายนด้วยความรุนแรงสูงสุดระดับที่ 5 ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง